สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกับบีอยู่กับบีแล้วนะตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของด้านนอกนะ แต่มันคือมันฝนตกทั้งวันน่ะมันฝนตกทั้งวันจนแบบว่าเราทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้ประมาณ6 โมงตรงพอดีเลย ดูนะ ดูว่าฝนมันตกแบบตกได้ตกดีตกได้ตกอ้าวตกไปเลยเราไม่ต้องทำอะไรละคืออันนี้มันเป็นพายุอันนี้ก็ชื่ออันนี้ก็งงกับชื่อพายุเหมือนกันนะมันมีพายุอะไรบ้างนะพายุตอนแรกมันเป็นพายุดีเฟชั่นใช่ไหมพอดีเฟชั่นมาอันที่สองก็เป็นพายุอะไรอะไรนะดอหอมใช่อันที่สองมาดอหอมมันเป็นที่มาของอินเดียมันเป็นที่มาของพายุของประเทศอินเดียประเทศอินเดียเป็นคนตั้งประเทศอินเดียเป็นคนตั้งแล้วพอมาอันที่สามเป็นอะไรนะเป็นดอเฮียวเราสำเนียงหน่อยดอเฮียวโอเคอันแรกดีเฟคชั่นดอหอมดอเฮียวอันที่สี่คืออันที่สี่อะไรอันที่สี่คืออะไรนะฮีเขียวใช่ไหมฮีเขียวฮีเขียวดูนะดูทุกคนอันนี้เราไม่ได้เมคขึ้นมานะมันเป็นชื่อของพายุจริงๆ Depression ดาวหอมดาวเหียวแล้วก็อะไรเมื่อกี้ฮีเขียวถ้าบีพูดชื่ออะไรนะพูดชื่อพายุผิดนะก็ขอโทษด้วยละกันก็คอมเมนต์มาด้วยละกันนะว่าชื่อที่ถูกต้องมันคืออะไรแต่ล่าสุดนี่มันเป็นอะไรนะล่าสุดที่มันเข้ามาใหม่ๆมันเป็นอะไรนะที่เข้ามาล่าสุดนะมันก็กลับมาเป็น depression นั่นแหละของวันณวันนี้นะมันเป็นของ depression แต่คือมันตลกที่ว่ามันตลกชื่อก็เอามารวมกันเอามารวมกันเป็นอะไรฮีฮันดอคิดดูนะคือเราเรียกรวมๆไปเลยเราไม่ต้องแบบดอเฮียวดอหอมอะไรนั่นแหละตัวนั่นแหละคือมันตลกตรงที่นั่นแหละแต่มันก็โชคดีนะที่มันเป็นพายุแล้วมาตั้งชื่อแบบนี้คือมันไม่ให้เราเครียดมันไม่ให้เราเครียดมากก็คือพอพายุเข้ามาแล้วพายุดาเฮียวพายุดาเฮียวพายุดาเฮียวพายุดาหอมมาแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยทุกคนคิดดูนะมันก็เลยไม่เครียดไงเหมือนบีก็ไม่เครียดเห็นไหมเหมือนกับฝนตกมาเยอะๆเนี่ยบีก็ไม่เครียดนะไปซื้อของไปซื้ออะไรเนี่ยเราก็ไม่เครียดดาหอมไปดาหอมมาแล้วเราก็ไม่ซีเรียสอะไรเลยไงดูทุกคนดูว่ามันฝนตกคือบีไม่ต้องทำอะไรเลยฝนตกหนักมากคิดดูบวกกับพายุคือบวกกับพายุวันนี้มันเป็นพายุอะไร depression เห็นไหมทุกคนคือเราไม่ต้องอะไรเลยดูทุกคนคือบนถนนมีแต่รถกระบะหรือรถเก๋งหรือว่ารถที่มันสามารถที่จะไม่ให้โดนฝนได้ถ้าใครออกจากบ้านตอนนี้นะก็คือแบบว่าก็ระมัดระวังด้วยก็ไม่ใช่ว่าคือแบบออกจากบ้านก็ให้ดูแลตัวเองเช็ครถหรือว่าใครมีรถเก๋งอะไรเงี้ยให้เช็ครถนะก็คือเหมือนว่าเช็คลมยางเช็คเครื่องที่ปัดกระจกนะแล้วก็เช็คน้ำยาเช็คกระจกให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกมาแล้วก็อย่าลืมเช็คน้ำมันด้วยนะคะแล้วตอนนี้คือเราแบบมันประสบปัญหาตรงที่ว่านี้แหละฝนตกแล้วเราก็ต้องระวังตัวด้วยหนักมากดูตกหนักมากก็คือตกหนักจริงตกหนักจริงก็มีน้ำขังบ้างนั่นแหละที่ถนนอยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังด้วยตอนนี้เราก็อยู่มาครึ่งทางนั่นแหละตอนนี้แต่คือแบบอยากให้ทุกคนดูว่าตั้งแต่ขับมารถมันยังฝนมันยังไม่หยุดตกเลยที่ดูนะฝนยังไม่หยุดตกเลยตกได้ทั้งวันวันนี้ทั้งวันจริงๆที่ดูว่ามันจะสาหัสขนาดไหนได้เหี้ย
ฮีมันเดอร์ มันเอา เฟร ที่ ช ดู ชั่นแล้ว สามารถอันนี้เห็นไหมปัญหาก็คือ พอเรามาแล้ว มากับรถเก๋งรถกระบะรถอะไรก็ตามแต่ สิ่งที่กระทบขึ้นมาก็คือรถติดจ้าอันนี้โชคดียังไม่ติด คือล่ม ก็คือตอนนี้ก็คือแบบ ตอนนี้ก็คือบางคนก็อยู่บ้านนั่นแหละนะมันบางทีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะออกมาอะไรประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นนะก็ดู มันก็นะ ตอนนี้ก็คือมันยังไม่หยุดตกเลยเดี๋ยวไฟแดงแป๊บไปก่อนแล้วนะโอ้นี่ทุกคนตอนนี้นะซื้อของเสร็จแล้วนะแต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าฝนมันก็ตกเนี่ยตกไม่หยุดเลยอะตกแบบตกแบบจริงๆนี่ขนาดเมื่อกี้มานะแล้วก็นี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ฝนก็ยังตกอยู่นะสุดท้ายนี้บีก็ขอให้ทุกคนนะฝนฤดูฝนหรือว่าเป็นปลายของพายุก็ตามแต่พายุของดอเฮียวดีเฟชั่นอะไรก็แล้วแต่นะขอให้ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับมันนะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็หมั่นแบบดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะบีรักทุกคนนะก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามบีแล้วก็กดกระดิ่งนะคะไปเราจะได้ติดตามบีไปทุกๆคลิปเลยและสำหรับวันนี้นะแล้วก็รอชมคลิปบีต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้บีไปก่อนนะบายทาดาไปกับบีก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe และฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะไม่พลาดกันทุกๆคลิปเลยบ๊ายบาย